ที่เขาว่ากันว่าขาซิ่งต้องขับรถเกียร์ธรรมดา3แป้นเท่านั้นคันเร่งเบรกคลัตช์ซึ่งคลัตช์จะเป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาจากรถเกียร์ออโต้นะครับคลัตช์คืออะไรแล้วทำไมรถเกียร์ธรรมดามันต้องมีวันนี้เราจะพามาชมกันครับคลัตช์ในเกียร์ธรรมดาหน้าที่หลักๆเลยก็คือการตัดต่อกำลังระหว่างเครื่องยนต์กับระบบส่งกำลังนะครับเพื่อความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์หรือว่าออกตัวฟังจากหลักการทำงานก็ดูเหมือนง่ายแต่ส่วนประกอบและรายละเอียดนั้นมีเยอะมากครับเริ่มตั้งแต่ขาคลัตช์ที่เราเหยียบกันนะครับจะส่งแรงไปยังก้ามปูที่เป็นตัวยกเพื่อให้คลัตช์กับไฟวีลจากกันนะครับทำให้แรงเครื่องกับแรงเกียร์จะไม่ส่งถึงกันให้เปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่เกียร์ไม่มีโหลดไม่มีความเสียหายซึ่งแรงฝืนก็ขึ้นอยู่กับสปริงกดคลัตช์นั่นเองเป็นตัวกำหนดว่าคลัตช์ของคุณจะแข็งขนาดไหนเวลากดและยิ่งตัวกดคลัตช์ของคุณกดได้แรงแค่ไหนก็หมายความว่าโอกาสที่คลัตช์จะลื่นก็น้อยลงเท่านั้นแผ่นคลัตช์สำหรับขาซิ่งรถเทอร์โบโมมาเยอะต้องคุ้นเคยกับคลัตช์2แผ่น3แผ่นกันแน่นอนซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดแตกต่างของคลัตช์รถซิ่งเลยนะครับเพราะคลัตช์เดิมๆจากโรงงานส่วนมากจะเป็นคลัตช์แผ่นเดียวซึ่งทำมารองรับกับรถเดิมๆแรงม้าเดิมๆจากโรงงานเท่านั้นพอต้นทุนในการทำคลัตช์ให้โอเวอร์สเปคเครื่องยนต์ที่มันใส่มามันก็เกินความจำเป็นสำหรับรถรุ่นนั้นๆเมื่อคุณโมดิฟายรถแล้วแรงม้ามากขึ้นจนคลัตช์เดิมรับไม่ไหวทางแรกที่ทำคือการเพิ่มแรงกดของคลัตช์นะครับแต่เมื่อเพิ่มแรงกดมากขึ้นเวลาเหยียบคลัตช์เพื่อให้คลัตช์จากกับไฟวีลก็ต้องใช้แรงมากขึ้นเท่านั้นเป็นที่มาว่าทำไมรถซิ่งคลัตช์ถึงต้องแข็งมากๆนั่นเองหรือไม่ก็ต้องอัปเกรดผ้าคลัตช์นะครับซึ่งวัสดุที่ดีขึ้นก็จะสามารถเพิ่มแรงยึดเกาะได้มากขึ้นซึ่งผ้าคลัตช์ก็มีหลายแบบและมีหลายทรงให้เลือกนะครับทั้งแบบก้อนกลมก้อนแบบ3แฉกซึ่งวัสดุของผ้าคลัตช์ก็มีตั้งแต่คลัตช์แบบออร์แกนิกเป็นวัสดุผสมนะครับเช่นเส้นใยอินทรีย์ไฟเบอร์และเรซินมีความยืดหยุ่นทนความร้อนได้ระดับหนึ่งนุ่มนวลอายุการใช้งานยาวนานและมีราคาที่ถูกนะครับแต่ไม่สามารถใช้งานหนักได้เพราะอาจจะไหม้ได้นะครับเหมาะกับรถยนต์ทั่วไปที่ไม่ได้เน้นสมรรถนะผ้าคลัตช์แบบเซรามิกนะครับผลิตจากเซรามิกทนความร้อนสูงใช้กับรถแข่งและรถสปอร์ตบางคันทนความร้อนได้ดีและแรงยึดเกาะเยอะแต่ข้อเสียนะครับก็คือแรงสั่นสะเทือนมีเสียงดังและการสึกหรอที่มากนะครับผ้าคลัตช์แบบคาร์บอนนะครับมีน้ำหนักที่เบาทนความร้อนที่สูงมากและใช้ในรถแข่งระดับสูงเท่านั้นข้อเสียนะครับคือมีราคาแพงมากและไม่เหมาะกับรถทั่วไปผ้าคลัตช์แบบทองแดงนะครับเป็นวัสดุโลหะผสมเช่นทองแดงทองเหลืองผสมกับเซรามิกหรือว่าผ้าเบรกนั่นเองมีความทนความร้อนและแรงเสียดทานที่สูงนะครับทำแรงจับได้ดีในทุกสภาวะการขับขี่ข้อเสียนั่นก็คือสึกหรอไวและอาจทำให้ไฟวีลเป็นรอยได้ซึ่งเราจะเจอคลัตช์แบบนี้ในคลัตช์แต่งซะส่วนมากนะครับผ้าคลัตช์แบบเคฟลาร์ผลิตจากเส้นใยเคปลาร์ที่มีน้ำหนักเบาและความทนทานสูงมีความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและสมรรถนะทนต่อความร้อนและการใช้งานที่ยาวนานนะครับการควบคุมง่ายกว่าแบบเซรามิกราคาสูงกว่าแบบออร์แกนิกอาจไม่รองรับแรงบิดสูงสุดในระดับเซรามิกหรือคาร์บอนเหมาะกับรถที่ต้องการประสิทธิภาพสูงและทนทานในชีวิตประจำวันนะครับแต่การอัปเกรดผ้าไม่ใช่วิธีเดียวในการเพิ่มแรงยึดเกาะการเพิ่มจำนวนแผ่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เพิ่มแรงยึดเกาะของคลัตช์ได้เป็นที่มาของคลัตช์2แผ่น3แผ่นหรือมากกว่านั่นเองอย่างที่บอกไปว่าคลัตช์หลายแผ่นข้อดีของความสามารถในการจับตัวก็จะมีเยอะมากแต่ก็ต้องแลกมากับราคาที่สูงขึ้นมากเช่นกันบางยี่ห้อนะรุ่นสูงราคาก็เหยียบแสนได้เหมือนกันนะครับและไม่ใช่ว่าจะนิ่มขึ้นแผ่นยิ่งเยอะนะครับก็ยิ่งแข็งเพราะกลไกในการทำงานนะครับจะซับซ้อนขึ้นตามแรงกดที่สร้างได้มากขึ้นนั่นเองคลัตช์2แผ่นนะครับคือชุดคลัตช์ที่มีแผ่นคลัตช์2แผ่นซ้อนกันเพื่อช่วยกันสร้างแรงยึดเกาะสำหรับถ่ายกำลังจากเครื่องไปที่เกียร์นะครับข้อดีก็คือสามารถสร้างแรงยึดเกาะได้มากแต่ยังคงลักษณะของคลัตช์ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปโครงสร้างไม่หนาไปกว่าแบบ1แผ่นนะครับเราจึงเห็นรถซิ่งที่มีการโมดิฟายในระดับปานกลางหลายๆคนเลือกใช้คลัตช์แบบ2แผ่นสำหรับรองรับความแรงของเครื่องยนต์คลัตช์3แผ่นนะครับก็เหมือนกับคลัตช์แบบ2แผ่นที่เพิ่มแผ่นคลัตช์เข้ามาอีก1แผ่นเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะสำหรับรถที่ใช้2แผ่นและยังลื่นนะครับก็ต้องเพิ่มเป็นแบบ3แผ่นเพื่อรองรับแรงบีบมหาศาลและคลัตช์3แผ่นนะครับก็จะระบายความร้อนได้ดีที่สุดในบรรดาคลัตช์หลายๆแบบนะครับสรุปแล้วคลัตช์ในรถแข่งกับรถบ้านใช้หลักการทำงานแบบเดียวกันขึ้นอยู่กับวัสดุและจำนวนแผ่นเป็นหลักครับที่เป็นตัวกำหนดว่าคลัตช์สามารถรองรับแรงจากเครื่องที่จะส่งไปสู่ระบบเกียร์ได้แค่ไหนแต่คลัตช์ทุกแบบก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับคลัตช์ที่รองรับแรงม้าแรงบิดได้เยอะๆก็จะขาดเรื่องความนุ่มนวลซึ่งเราควรเลือกให้เหมาะกับสเต็ปรถของเรานะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีระบบคลัตช์แต่ละประเภทอีกเช่นคลัตช์ไฟฟ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงคลัตช์คู่คลัตช์ที่ไม่ต้องเหยียบแบบรถแข่งแร็กใครอยากรู้คอมเมนต์กันไว้นะครับเราจะหามาให้ชมกันนะครับถ้าคนรอชมกันเยอะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ